มาแล้วมาแล้วมาแล้วสุขสันต์ปีใหม่ทุกคนโอ้เขาบอกว่าปีนี้ที่ไอคอนสยามจุดพลุยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วนะฮะมาดูกันมีอะไรบ้างทุกคนตอนนี้เราอยู่บนสะพานตากสินนะฮะคือรถไม่สามารถเคลื่อนตัวได้ฮะตอนนี้ทุกคนลงจากรถนะฮะแล้วก็มาถ่ายกันนะครับข้างหลังก็มีทุกคนข้างหลังก็มีนะข้างหลังของเอเชียทีนะโอ้โหเดี๋ยวผมถ่ายข้างหลังไว้ด้วยทุกคนโอ้โหสว่างโลกนี่นะครับบรรยากาศทั้งหมดนะพี่อันนี้บนสะพานตากสินนะฮะด้านหลังเป็นพลุของเอเชียทีนะฮะแต่พอดีตึกบางนะนี่เห็นไหมด้านหลังนี่นะครับด้านหลังนี่เป็นพลุของเอเชียทีนะฮะโอ้มาดูพลุที่ไอคอนกันต่อนะควันเต็มท้องฟ้าเลยฮะโดนเห็นมีบินอยู่ประมาณ 3-4 ลำนะโอ้โหโอ้ได้ก็พอดูของเอเชียทีต่อโอ้โหบางพอดีตึกบางพอดีเป๊ะเลยयहाँ तो कोकोनट पाम ही फूल घर की फील आ रही है
บอกว่าตอนนี้ควันขโมงสว่างสว่างรวบเนี่ยสภาพนะสภาพหลังพุหมด ไม่รู้หมดจริงไหมหมดจริงหรือยังไม่รู้ดู อันนี้พี่มารีวิวเหรอ ใช่ครับ ใช่ครับไลฟ์ทิกตอกอยู่ แต่ทิกตอกมันไม่มีสัญญาณ หนูก็ไม่มีสัญญาณเหมือนกัน เลยไลฟ์ไม่ได้เลย ติดตามไหม มาติดตามมาเลยประตูวอล์กกิ้งติดตาม โอ้นี่ข้างบนสะพาน เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังได้